องค์ใหญ่นู่นเนี่ยองค์ตักขนาดเฮ้ยเอาได้ของหมูอ่ะของหมูแหละเขาของหมูไงมาลงมาออกมามันดื้อเนาะเป็นต้มเกลือเปลือกไหมเกลือเปลือกไหมเกลือเปิดไปแล้วไปเลยไปเร็วไปยังไปเร็วบาย